สวัสดีครับทุกคน เคยเป็นกันบ้างไหมฮะอยากออกร้องอยากจะออกแบบพอเปิดกรงออกมาแล้วไม่ยอมออกลีลาจัดเหลือเกินนี่ถ้าไม่ตั้งไทม์แลปไว้นะคงนานกว่านี้เยอะมากเลยฮะนี่ผมตั้งไว้นะแล้วดูดิด้อมมองด้อมมองอยากออกเหลือเกินนะแต่ไม่กล้าออกดูมันนะจนคนอื่นเขาออกไปกันหมดแล้วนะฮะเจ้าขาหมูนะฮะไม่ยอมออกจากกรงทำยังไงดีดูยึกยักอยู่นั่นแหละไม่เข้าใจชีวิตนะก็ดูเอาแล้วกันนะฮะนี่ตั้งไทม์แลปไว้นะเนี่ยต้องให้ข่าวไอ้มันโถไปชวน